นี้ทึบเข้าไม่ได้ตัดไฟหรือยังน่าจะไฟมาจากไหนเนี่ยก็กำลังต่อเติมหรือเปล่าใช่ทำเสร็จแล้วการที่นี่ทำเยอะอยู่ตรงนั้นเสียงอยู่ที่นั่นใช่ทำระบบข้างล่างป่ะแล้วด้านหน้าครับชะลอชิดซ้ายครับชะลอชิดซ้ายครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงสถานีถนนจันทร์ครับวัด4 วัด 7เหตุไฟไหม้บ้านเรือนประชาชนเขตพื้นที่รับผิดชอบของสถานีดับเพลิงทุ่งมหาเมฆนะครับผมเดี๋ยวไว้พบกันนะครับพี่น้อง